อ่ะแก้วแก้วแก้วผมอีกร้องท่าวะครับเนี่ยร้องท่าวะครับเรือมาแล้วเรือมาแล้วไอ้น้ำเที่ยวครับสีขาผมร้อนเลยว้าย ในกลางปลายังมีอยู่เสียบออกเลย
วางเกียร์ได้ปะเออปล่อยไป อันนั้นเนาะเป็นหวยชุดเหมือนครับแบ่งขาย โอ้รายการขอทาเอาไม่หกไปเนาะเดี๋ยวดูครับผมเอาไปน้ำปลาแล้วเอาไปช่วย ครับปัจจุบันนะครับปัจจุบันครับ โอ้มันยังอยู่ในกลางปลากันยังอยู่ใบเดียวก็โดนออกมาแซ่บแซ่บใช่ครับ